โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็จะมาสอนการติดตั้ง Python Interpreter นะครับผมที่เป็นเวอร์ชันเก่าๆนะครับผมว่ามีการติดตั้งยังไงเนาะเนื่องจากว่าบางทีเนี่ยเราแบบว่าเราจะใช้งานโมดูลบางตัวซึ่งมันกำหนดเฉพาะเลยว่าจะต้องใช้เจ้าตัว Interpreter ของ Python เวอร์ชันนี้เท่านั้นประมาณนี้นั่นเองนะครับก็มาดูกันเลยดีกว่าเนาะก่อนอื่นเนี่ยให้ทำการเข้า Google นะครับแล้วก็พิมพ์ไปว่า Pythonแล้วก็ทำการเข้าสู่หน้า welcome to python.org นะครับผมเอาตัวเมาส์หรือว่าตัว pointer เราเนี่ยเลื่อนไปที่ดาวน์โหลดนะครับแล้วก็กดไปที่ all release ก็คือดูทุกรุ่นเลยนะครับเราก็จะเห็นนะครับผมตรงนี้เนี่ยอันนี้ก็คือเราดูคร่าวๆเนาะว่าเวอร์ชันไหนเนี่ยมันใช้งานได้บ้างนะครับผมเขาจะบอกว่า maintenance status หรือว่าตัวสถานะการบำรุงรักษาปัจจุบันของเขาเป็นยังไงนะครับอย่าง 3.11 กับ 3.10 เนี่ยก็คือยังแก้บั๊กอยู่เลยนะครับผมส่วนเวอร์ชันตั้งแต่ 3.9 ลงไปเนี่ยก็ถือว่า security แล้วคือปลอดภัยเรียบร้อยแล้วนะครับก็เหมาะสมที่จะใช้งานนะครับผมโอเคทีนี้เราก็มาดูกันดีกว่านะครับผมบางทีเนี่ยโมดูลเรานะครับผมมันจำเป็นจะต้องใช้เวอร์ชันที่มันเฉพาะเจาะจงมากๆนะครับก็จะมาดูตรงนี้เนาะlooking for a specific release นะครับผมก็คือรุ่นที่เฉพาะเจาะจงนะครับให้มาดูตรงนี้ประมาณนี้นั่นเองนะครับซึ่งในส่วนของบางรุ่นนะครับผมก็จะติดตั้งในระบบปฏิบัติการของ Windows ไม่ได้นั่นเองนะครับผมอย่างเช่นเวอร์ชัน 3.9.16 นะครับผมนี่เนาะถ้าเกิดเราเลื่อนลงมาดูนะครับผมก็จะเห็นว่ามันไม่มีของ Windows หรือว่าเป็น .exe ให้ดาวน์โหลดนะครับก็กลับไปเนาะถ้าเป็นเวอร์ชันอื่นนะครับผมบางทีสมมติว่ามีเราจะเอาเวอร์ชัน 3.9.6 ละกันนะครับผมอยู่ไหนนะโอเค 3.9.6 นะครับผมเราจะกดดาวน์โหลดตรงนี้ก็ได้นะนี่นะมาหน้าเดียวกันนะครับผมแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับเห็นไหมว่าถ้าเกิดเราเลื่อนมาข้างล่างแล้วเนี่ยเราจะเห็นคำว่าไฟล์ใช่ไหมครับผมมันก็จะมีให้เลือกเลยนะครับว่าเนี่ยเราจะโหลดเป็นแบบว่ารุ่นของระบบปฏิบัติการแบบไหนเป็น Windows แบบว่า Embedded Package หรือเปล่านะครับผมหรือว่าเป็นแบบ .exe นะครับหรือว่าจะเป็น Mac OS หรือว่าจะเป็นของ Linux นะครับผมก็เลือกเอานะครับผมบางทีมันไม่มีโหลดเนาะก็ต้องทำใจนิดนึงสมมุติว่าเราไม่มีโหลดของWindows นะครับผมเราอาจจะต้องไปใช้ระบบปฏิบัติการ Linux นะครับผมถ้าเกิดเราจำเป็นจะต้องใช้ทำงานเนาะโอเคซึ่งของผมเนี่ยผมจะโหลดเป็น Windows Installer 64 bit นะครับมันก็จะได้เป็นไฟล์ .exe ขึ้นมานั่นเองนะครับผมโอเคก็ทำการติดตั้งอะไรให้เรียบร้อยนะครับผมสมมติผมติดตั้งเสร็จแล้วนะครับก็ใช้งานได้นะครับผมจะลองใช้งานให้ดูโอเคติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ Python เนาะจริงๆผมก็ต้องพิมพ์ว่า idle นะโอเคเปิดขึ้นมานะครับผมอาจจะเซฟไฟล์ไว้ตรงที่หน้า desktopสมมุติว่าผมพิมพ์คำสั่งนี้ลงไปนะครับผมคำสั่ง print แล้วก็รันดูนะครับเห็นไหมว่าผมก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นปกติไปที่เรียบร้อยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับไปพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ